ก็สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1103 นะผมซึ่งตอนนี้นะผมก็มีชื่อตอนว่าพ่อคะหนูขอโทษซึ่งเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์มังงะพาสซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูพร้อมกับดูช่องของเราไปได้ด้วยนะผมจะได้เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นครับผมเปิดตอนมาที่การย้อนอดีตก่อนหน้านี้ไม่นานหลังจากที่บอนนี่นั้นได้รู้ความจริงเกี่ยวกับความทรงจำของคุมะจากการสัมผัสกลุ่มก้อนความทรงจำของคุมะไปทำให้บอนนี่นั้นเข้าใจแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเวก้าพังเนี่ยก็ได้เข้ามาพูดกับบอนนี่เจ้าได้เห็นทุกอย่างแล้วหรือซึ่งบอนนี่นี่ก็ทำหน้าตาเศร้าๆเดินออกมาจากห้องเห็นหมดแล้วส่วนท่านเวก้าพังนี่ก็ได้พูดต่อให้ตายสิอุตส่าห์สัญญากับคุมะไว้แล้วสุดท้ายก็รักษาสัญญาไม่ได้เลยนี่แต่ถ้าว่าขณะเดียวกันเองบอนนี่นั้นเธอก็ได้กลับคืนเป็นร่างเด็กแล้วเข้ามากอดขาเวก้าพังพร้อมกับร้องไห้ออกมาโอ้เวก้าพังหนูขอโทษแล้วหลังจากนั้นเวก้าพังก็ได้เอาอะไรบางอย่างมาให้กับบอนนี่ซึ่งบอนนี่นี่ก็ตื่นเต้นมากนี่อะไรหรอเวก้าพังนี่ก็เลยตอบกลับไปคุมะฝากฉันไว้ของขวัญวันเกิดครบรอบ10 ขวบของเจ้าไงล่ะเมื่อได้ยินอย่างนั้นบอนนี่นี่ก็ดีใจเป็นอย่างมากของขวัญจากพ่อหรอดีใจจังสวยจังเลยเชฟไฟนี่นะสร้อยคอรูปพระอาทิตย์หนูจะเก็บไว้อย่างดีเลยซึ่งเวก้าพังนี่ก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเห็นเขาบอกว่าเป็นเครื่องรางช่วยให้โชคดีก็ต้องบอกว่าโชคดีจริงๆแหละนะเมื่อ2 ปีก่อนใครจะไปนึกไปฝันล่ะว่าเจ้าหนูนั่นจะกลายร่างเป็นแบบนั้นได้ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองบอนนี่นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาหมวกฟางเป็นลูกเพื่อนสนิทของพ่อสินะเวก้าพังนี่ก็ได้ตอบกลับไปฉันตกใจมากเลยล่ะตอนเห็นพวกเจ้ามาที่เกาะนี้ด้วยกันโชคชะตามันช่างประหลาดดีแท้ตั้งแต่เจ้าเข้าไปในห้องนั้นในเอ็กเฮดนี่ก็เกิดเรื่องขึ้นหลายอย่างเลยนี่ฉันก็เพิ่งได้เจ้าหมวกฟางกับพวกช่วยไว้พอดีฉันจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเองพอใจเย็นลงแล้วก็ไปหาพวกเขาด้วยกันเถอะขอโทษด้วยนะบอนนี่ฉันมันก็แค่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ไม่มีปัญญาขัดขืนนายจ้างได้เลยเมื่อได้ยินที่เวก้าพังพูดบอนนี่นี่ก็เลยตอบกลับไปคุณไม่ผิดซะหน่อยคนที่ผิดคนเดียวก็คือแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดกลับมาณเหตุการณ์ปัจจุบันโลกใหม่เกาะเอ็กเฮดในตอนนี้เซตเทิลเขาได้จับร่างของบอนนี่นั้นบีบเอาไว้โจรสลัดจิวเวลรี่บอนนี่คุมะพ่อของเจ้านี่ตายไปแล้วส่วนในด้านพวกซันจิเวก้าพังแล้วก็แฟรงกี้ซึ่งพวกเขานั้นถูกพลังของเซตเทิลนั้นตึงเอาไว้จึงไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ซึ่งซันจินั้นก็ได้พูดขึ้นบ้าเอ้ยทำไมร่างกายขยับไม่ได้ฟะส่วนแฟรงกี้นี่ก็ได้ร้องตะโกนออกมาบอนนี่ถึงในขณะเดียวกันภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่ลูฟี่หลังจากที่ใช้เกียร์5ผ่านไปลูฟี่นั้นก็หมดสภาพนอนแห้งเหี่ยวอยู่ที่พื้นหิวข้าวใครก็ได้ขอข้าวไว้เนื้อส่วนทางด้านแอสลาร์ดเมื่อได้ยินที่ลูฟี่พูดเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นก็อยากให้อยู่หรอกแต่ร่างกายมันแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เซนโตมารุซึ่งในตอนนี้เขาได้ถูกพวกทหารเรือนั้นจับตัวเอาไว้จับกุมบอดี้การ์ดของเวก้าพังเซนโตมารุได้แล้วครับส่วนท่านคิสารุเมื่อเฝ้าดูเหตุการณ์รอบๆเขานั้นก็พูดอยู่ภายในใจเซนโตมารุคุงบอนนี่แล้วจากนั้นพวกทหารเรือก็ได้รายงานสถานการณ์เป็นยังไงบ้างเนื่องจากทหารเรือยศต่ำกว่าพลเรือตรีไม่สามารถเข้าไปได้ตอนนี้จึงไม่ทราบเลยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปยังสถานที่ต่างๆที่พวกเขานั้นได้อ่านหนังสือพิมพ์ที่กลุ่มหมอกฟางนั้นถูกทหารเรือนั้นล้อมรอบเอาไว้ที่เกาะเอ็กเฮดขึ้นเป็น4 จักรพรรดิปุ๊บก็ก่อคดียึดเกาะเลยลึกแบบนี้คงไม่ผลต้องมีคนตายแง่เห็นว่าไม่เคยมีการใช้กองเรือปิดล้อมขนาดนี้มาตั้งแต่สมัยโอฮาร่าเลยนะด็อกเตอร์เวก้าพังจะเป็นอะไรไหมเนี่ยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปในฝั่งของคณะปฏิวัติซึ่งดราก้อนก็ได้เข้ามาพูดกับอีวานคอฟอีวาถ้าเกิดคุมะกลับมาเคลื่อนไหวด้วยเศษเสี้ยวสัญชาตญาณที่หลงเหลืออยู่แล้วก็คิดว่าหมอนั่นจะไปที่ไหนซึ่งอีวานคอฟนั้นก็ได้ตอบกลับไปถ้าเป็นฉันคงบุกไปที่แมรี่จัวแบบไม่ต้องคิดเลยก็จริงแต่ถ้าเป็นคุมะล่ะก็หรือว่าแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่บอนนี่อีกครั้งซึ่งเธอนี่กำลังโมโหให้กับเซตเทิลถ้าไหนๆจะโดนฆ่าอยู่แล้วอย่างน้อยก็ขอลากแกไปด้วยดีกว่า Distortion Future อนาคตบิดเบี้ยวอนาคตแบบนิกะซึ่งบอนนี่เธอได้ใช้พลังพิเศษของเธอเย็นแบบนิกะโจมตีลงไปที่เซตเทิลซึ่งเมื่อเซตเทิลเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็นิ่งๆไปนิกะแต่ทว่าการโจมตีของบอนนี่นั้นมันเบามากๆไม่สามารถที่จะทำอะไรเซตเทิลได้เลยจ้าอีกแล้ว
จู่ๆก็อ่อนแอลงทำไมกันแล้วทันใดนั้นเองเซตเทิลนั้นก็ได้ออกแรงบีบจนทำให้บอนนี่นั้นร้องลั่นออกมาโอ้ยอย่างนี้นี่เองเป็นลูกสาวของเจ้านั่นก็เลยรู้จักชื่อนั้นสินะแต่ว่าก็รู้แค่ชื่อเท่านั้นแหละแล้วจากนั้นเซตเทิลก็ได้พูดอยู่ภายในใจนังเด็กนี่ยังไม่เอะใจเรื่องความเกี่ยวข้องระหว่างนิกะกับร่างขาวของหมวกฟางสินะแล้วเซตเทิลนั้นก็ได้พูดกับบอนนี่ต่อน่าเสียดายจริงๆแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองเซตเทิลนั้นก็ได้เหลือบไปเห็นว่าตอนนี้ลูฟี่กำลังเขมือบอาหารเข้าไปอย่างดุเดือดก็เลยทำให้เซตเทิลนั้นมีท่าทีตกใจเฮ้ยใครน่ะที่เอาอาหารให้มันรีบใช้กุญแจหินไคโลล็อกตัวมันไว้ซะถึงเมื่อพวกทหารได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ก็มีท่าทีตกใจเฮ้อจับตัวมันไว้แล้วหันไปที่ลูฟี่ที่กำลังกินอาหารอย่างต่อเนื่องเฮ้อจับตัวมันไว้แล้วส่วนท่านคิสรุเขานั้นก็พยุงตัวเองขึ้นมานั่งพิงผนังเอาไว้ส่วนท่านวันนี่เธอนั้นก็พูดอยู่ภายในใจถ้าแกนี่พลังควบคุมอายุก็ใช้ไม่ได้ผลทำไมกันส่วนท่านเซตเทิลนั้นก็ได้พูดต่อบอนนี่พลังพิเศษนั่นน่ะฉันเป็นคนมอบให้เจ้าเองฉันเคยทำการทดลองมอบพลังพิเศษให้แก่ทารกที่กินผลปีศาจไม่ได้ผ่านทางการให้สารสกัดแทนผลออกมาสำเร็จก็จริงแต่พลังนั้นไม่ได้มีประโยชน์กับฉันเลยพลังพิเศษนั้นทำให้เจ้าแปลงกายเป็นตัวเองในอนาคตรูปแบบใดก็ได้แต่ยิ่งเจ้ารู้ความเป็นจริงมากเท่าไหร่อนาคตที่เลือกได้ก็จะยิ่งแคบลงเท่านั้นเจ้าคงอยากเชื่อในนิกะมากเลยสินะแล้วบอนนี่นั้นก็ได้พูดขึ้นนิกะมีอยู่จริงตั้งแต่วันที่พ่อกลายเป็นไซบอร์กที่ได้แต่เชื่อฟังพวกแกเป็นต้นมาฉันก็ตามหานิกะมาตลอดเพราะเขาต้องช่วยปลดปล่อยพ่อจากพวกแกได้แน่เซตเทิลก็ได้พูดสวนกลับไปความอ่อนแอของเจ้าในตอนนี้นี่แหละคือหลักฐานว่าเจ้าเริ่มหมดศรัทธาในตัวมันแล้วพ่อของเจ้าเองก็เชื่อในตำนานไร้สาระของเผ่าบัคคาเนียนั่นเหมือนกันแล้วยังเคยบอกกับฉันอีกว่าอยากช่วยผู้คนเหมือนที่นิกะทำต่อมาหลังจากที่แม่ของเจ้ากลายเป็นภรรยาลำดับที่8ของคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ฉันก็ได้ลงมือทำการทดลองยากับนางเอกแต่ก็เหมือนกับไร้อื่นๆผลข้างเคียงทำให้เกิดเกล็ดสีน้ำเงินขึ้นบนตัวสุดท้ายการทดลองจึงล้มเหลวแต่ไม่นึกเลยว่าจะถ่ายทอดไปถึงตัวลูกที่คลอดออกมาด้วยซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นบอนนี่นี่ก็มีท่าทีตกใจแต่ทว่าในขณะเดียวกันนั้นเองจู่ๆคูมะนี่ก็ได้พุ่งตรงเข้ามายังเกาะเอ็กเฮดจนเกิดกลุ่มควันขนาดใหญ่ทำให้พวกทหารเรือนั้นตกใจเป็นอย่างมากเฮ้อมีอะไรล่วงลงมาจากฟ้าส่วนท่านบอนนี่เมื่อรู้ความจริงเกี่ยวกับพลังของตัวเองเธอนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาทั้งหมดเป็นฝีมือแกงั้นเหรอส่วนท่านเวกาพังเมื่อได้ยินที่พูดเขานั้นก็โมโหเป็นอย่างมากการทดลองของแกงั้นเหรอเซตเทิลครอบครัวของคูมะต้องทนทุกข์มหาศาลเพราะโรคเกล็ดไพลินจนคูมะถึงกับยอมเอาชีวิตเข้าแลกนะนี่แกเป็นตัวต้นเหตุแท้ๆแล้วยังมีหน้ามาบังคับทำสัญญาหลอกให้เขาคิดว่าตัวเองมีบุญคุณอีกเหรอเซตเทิลนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปเฮ้ยหัดคิดถึงความลำบากของฉันมั่งสิจะให้ฉันพยายามเข้าใจความรู้สึกของหนอนแมลงอย่างพวกมันหรือไงไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่คูมะที่กำลังเผชิญหน้ากับพวกทหารเรือเฮ้อแปซิฟิต้าเหรอไม่ใช่ที่ฝ่ามือมีปุ่มเนื้ออยู่รายงานจากชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเอ็กเฮดอดีต7เทพโจรสลัดบาโทโลมิวคูมะปรากฏตัวครับตอนนี้กำลังมุ่งไปที่ใจกลางเกาะชิปสั่งการใช้ไม่ได้ผลไม่มีใครหยุดมันได้เลยครับเมื่อเซตเทิลได้ยินอย่างนั้นเขานี่ก็พูดขึ้นในทันทีโวยวายบ้าบออะไรกันคูมะไม่มีทางมาได้หรอกส่วนท่านบอนนี่เธอนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาและกำลังจะเตรียมใจที่จะตายไม่ไหวแล้วกลัวจนทำอะไรไม่ถูกส่วนท่านเวกาพังเมื่อได้ยินว่าคูมะนั้นมาที่นี่เขานั้นก็ยืนอึ้งด้วยความตกใจคูมะเหรอทำไมกันแล้วในตอนนี้นะครับคูมะนี่กำลังวิ่งฝ่ากระสุนพวกทหารเรือเข้ามาหยุดมันซะยิงมันทิ้งได้เลยส่วนท่านบอนนี่เธอนั้นก็พูดอยู่ภายในใจพูดอะไรไม่ออกสักอย่างนี่พ่อคะใจหนูเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงอยู่แล้วถ้าหนูต้องตายทั้งอย่างนี้อาจจะดีกว่าต้องทนอยู่ต่อก็ได้พ่อคะหนูขอโทษซึ่งในขณะเดียวกันคูมะที่กำลังวิ่งฝ่ากระสุนเข้ามาเขานั้นก็ได้ถูกทั้งปืนทั้งบาซูก้ายิงจนล้มลงไปแต่ทว่าคูมะนั้นก็ยังยืนหยัดลุกขึ้นมาและวิ่งต่อเพื่อที่จะเข้าไปหาบอนนี่ส่วนท่านเซตเทิลเมื่อเห็นว่าบอนนี่นั้นกำลังร้องไห้และร้องโวกเวกโวยวายเขานั้นก็ได้พูดขึ้นโว้ยร้องอยู่ได้หนวกหูเป็นบ้านังเด็กเวนเอ้ยแล้วเซตเทิลนั้นก็ได้ออกคำสั่งเป่าหัวมันให้กระจุยซะแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองพวกทหารเรือพวกนั้นก็ได้ถูกบิมของคูมะนั้นยิงจนลอยปลิวกระเด็นออกไปส่วนท่านเซตเทิลเขานั้นก็ได้โยนบอนนี่นั้นลงไปที่พื้นอย่างรุนแรงพ่อคะ
หนูขอโทษที่รักษาชีวิตนี้ไว้ไม่ได้ซึ่งเซตเทิลนั้นก็กำลังจะใช้เท้าแมงมุมแหลมๆของเขานั้นแทงลงไปที่ตัวของบอนนี่เพื่อจบชีวิตของเธอแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองคุมะนั้นก็ได้เอามือเอื้อมไปคว้าร่างบอนนี่แล้วหันหลังรับการโจมตีของเซตเทิลเอาไว้ซึ่งเมื่อบอนนี่เห็นคุมะเข้ามาช่วยเธอนั้นก็ร้องไห้ออกมาพ่อซึ่งเมื่อทุกคนเห็นอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกใจบาโทโลเมลคุมะแล้วจากนั้นคุมะก็ได้ดึงเอาเท้าแหลมๆของเซตเทิลนั้นออกจากหลังแล้วเงื้องหมัดที่คุมด้วยฮาคิเกาะแล้วง้างหมัดอย่างเต็มที่เพื่อที่จะชกเข้าใส่เซตเทิลส่วนทางด้านบอนนี่เธอนั้นก็ได้กลับคืนเป็นร่างเด็กแล้วกำลังนั่งร้องไห้ออกมาครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1103 นะผมซึ่งตอนนี้นะผมก็ได้กลับคืนมาสู่ไทม์ไลน์ปัจจุบันเรียบร้อยก็มารอดูกันนะครับว่าคุมะนี่ชกเข้าใส่เกงดังของเซตเทิลได้หรือเปล่าผมก็อยากจะเห็นสักมัดอยู่เหมือนกันส่วนตอนต่อไปนะผมก็จะหยุดยาวเลยนะผมจะมาอีกทีก็คือวันที่ 21 มกราคมยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะผมสุดท้ายนี้นะผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ